สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมก็กำลังหาค่าอยู่นะครับเพื่อที่จะอัปเดตเป็นเวอร์ชัน7.2นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าในระหว่างหาค่าทำไมผมไม่มานั่งทำคลิปอธิบายไปเลยเนาะเพราะบางอย่างเรากำลังฝืนกฎฟิสิกส์อยู่แล้วเราก็พยายามจะเอาชนะกฎฟิสิกส์นั้นด้วยมันก็เลยเหมือนเสียเวลาเปล่าๆนะครับถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีช่วงที่แบบเนี่ยลากอย่างเงี้ยนะครับโอกาสพอแตกสูงมากนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคงไม่มีใครแบบใส่เงินเยอะขนาดนี้ นะครับซึ่งอย่างเงี้ยพอร์ตแตกได้เลยนะครับถามว่าอย่างงี้ก็พอร์ตแตกนะครับผมก็พยายามมาดูว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงพอร์ตแตกนะครับโอเคพอซูมดูดีๆเห็นอะไรหลายๆอย่างไหมครับอันนี้ผมลองเปิดสโตร์นะเพื่อนๆลองดูนะพอสโตร์ M1สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเซลล์ตรงเนี้ยนะครับซึ่งเซลล์ตรงนี้ก็โดนลากสิใช่ไหมฮะ แต่สโต M1 มันคือตัดขึ้นแล้วนะจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยมันคือสโต M1 นะครับซึ่งในความเป็นจริงถ้าเราอยากเทรดให้มันดีขึ้นนะครับเราก็ใช้สโตแบบ H1 ไปเลยหรือ H4 ไปเลยที่มันหาจังหวะเข้าแถวๆนี้นะครับเห็นไหมอันนี้ไม้บายนะครับเห็นไหมฮะสโต M1 นะครับเปิดสโตก็จริงนะครับช่วยได้นิดนึงแต่ว่าพอสโตมันเล็กอะนะครับมันมันมันไม่ได้ช่วยได้ขนาดนั้นนะครับเนี่ยบายตรงเนี้ยนะครับแทนที่จะบายตรงแถวๆนี้นะครับ มันก็เลยโดนลากนะครับซึ่งเราพยายามทำอะไรครับเราพยายามจะหาเอ่อเราพยายามจะเอาชนะมันด้วยกลยุทธ์การออกซึ่งมันไม่เพียงพอนะครับสุดท้ายแล้วพอมันไม่เพียงพอเราก็รู้ว่ามันไม่ได้นะทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเวลาเราปรับไปใช้สโตในไทม์เฟรมที่สูงขึ้นนะสมมุติว่า H1 แล้วกันนะครับออเดอร์เราจะได้น้อยมากนะครับซึ่งพอออเดอร์น้อยๆเราก็จะรู้สึกว่าทำไมไม่ค่อยพอใจเลยมันดูแล้วมันไม่คุ้มนั่นนี่นั่นนะครับใช่ครับเนี่ยเห็นไหมครับว่าจังหวะที่โดนลากจะโดนค่อนข้างน้อยนะครับก็จะมีโดนลากบ้างนะครับ อันเนี้ยให้ดูก่อนว่าเนี่ยพอสโต M1สุดท้ายก็โดนลากอยู่ดีนะครับซึ่งถ้าเราไม่ใช้สโตก็โดนลากอยู่ดีนะครับเพราะงั้นก็ผมมองว่าแล้วแต่มุมมองแล้วกันเนาะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มองว่าเอาไปเบสนะครับเล่นสั้นๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็ได้แต่ถ้าใครจะเอาไปเทรดแบบ make sense นะครับให้มันแบบเข้าเทรดให้มันดีหน่อยดีอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะใช้สโตที่ใน time frame ที่สูงขึ้นนะครับอย่างอันเนี้ยผมใช้เป็น time frame H1 นะครับจะเห็นว่าจุดเข้าอะไรค่อนข้างดีดาวต่ำนะครับรู้ได้ไงว่าจุดเข้าดีผมดูจากดาวครับถ้าดาวมันต่ำก็แปลว่าจุดเข้ามันค่อนข้างดีนะครับมันแก้ไม้ไม่ได้เยอะมากนะครับเนี่ยเพราะจาก70,000ลงมา50,000ก็ประมาณ20,000 เซนนะครับหรือประมาณ30-40%เนี่ยอันนี้เริ่มไม่ดีแล้วเหตุผลง่ายๆเลยนะเพราะว่า H1 ก็เอาไม่อยู่คือบางที H1 อาจจะอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันมันเซลล์แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วโดนลากไปต่อเนี่ยก็เกิดขึ้นได้แต่สังเกตว่าจากเมื่อกี้ผมลอง M1 ใช่ป่ะมันไม่รอดใช่ป่ะแต่พอเป็น H1 มันรอดเนี่ยนะครับอ่ะเนี่ย H1 ก็จะมีความตรงเนี้ยก็กองไปนะครับไม่ไม่ใช่จุดที่มัน ไม่ใช่จุดที่มันอะไรนะครับไม่ใช่จุดที่มันจะเล่นก็ไม่เล่นนะครับมันก็มาบายตรงนี้นะครับมาเซลล์ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็ยังอยู่ในโซนของ H1 อยู่ก็จะบายเรื่อยๆนะครับบายเรื่อยๆบายเรื่อยๆพอตรงนี้ไม่ใช่แล้วก็จะหยุดบายแล้วก็มาบายตรงนี้เห็นไหมครับมันก็จะดีขึ้นนะครับเซลล์ก็จะเซลล์ด้านบนเลยนะครับก็ดีขึ้นนะครับต้องบอกว่าดีขึ้นนะครับตรงนี้ไม่เล่นนะครับไม่เล่นเหงาเลย นะครับมาเซลล์อีกทีตรงนี้ถูกต้องนะครับมาเซลล์อีกทีตรงนี้ถูกต้องนะครับบายยังไม่เจอบายมาบายตรงนี้ถูกต้องเห็นไหมครับพอใช้ H1 แล้วดีขึ้นตรงเนี้ยถามว่าถูกต้องไหมถูกต้องนะมันสโตมันตัดต่ำแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่ามันมีต่ำกว่าก็โดนลากก็ต้องแก้ออเดอร์กันไปนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยบายตรงนี้เซลล์ตรงนี้ถูกต้องนะครับอย่างเงี้ย H1 ก็โอเคเห็นไหมฮะ ดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้นเลยดีขึ้นเยอะนะครับซึ่งอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจนะครับคือพอหลายๆคนออเดอร์น้อยก็อาจจะมีความแบบออเดอร์น้อยอย่างเงี้ยไม่ค่อยโอเคผมนึกบอกว่าไปหาความต้องการของตัวเองก่อนถ้าสมมุติว่าตัวเองเป็นคนที่แบบ
เข้ามาหวังกำไรวันละ10% 20%ก็ไม่ต้องตั้งสโตก็ได้นะครับแล้วก็เปิดปิดเวลาอย่าเปิด24 ชั่วโมงแค่นั้นก็พอเพราะว่าถามว่าเนี่ยพอสโต H1 อ่ะลงมาเนี่ยนี่คือสโตของ time frame day เลยนะครับ H1 อ่ะมันทำงานอย่างนี้แล้วแต่ว่า H4 น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ time frame day หรือ week อาจจะอยู่แถวๆนี้เลยนะครับเพราะงั้นแต่ถ้าถามว่าถ้าเราไปตั้งใน time frame day อีกโอ้โหกว่าจะเทรดก็เดือนหนึ่งแต่ออเดอร์ที่ได้ก็จะแม่น นะครับสำหรับคนที่เอาไปเป็นซิกแนลก็ได้อารมณ์เหมือนกับแบบว่าเปิดออเดอร์แล้วเตือนกูหน่อยกูจะได้เข้ามาในทางเฟรมเดย์อะไรเงี้ยนะครับใช้บอทเป็นซิกแนลก็ได้เหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยครับH1ก็โอเคมีจังหวะเล่นค่อนข้างเยอะนะครับในจังหวะที่มันได้เล่นอย่างเงี้ยH1อยู่ตรงนี้นะครับสโต H4น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับไทม์เฟรมเดย์อยู่ตรงนี้นะครับทีนี้ H1มันก็เริ่มเล่นแล้วแหละแต่มันก็ผิดทางนะครับมันก็ขึ้นต่อแล้วมันก็จะโดนลากไปเรื่อยๆนะครับระบบก็จะช่วยแก้ไม้ไปนะครับเรื่อยๆนะซึ่งตรงนี้มันเป็นเรื่องของดุลพินิจล้วนๆเลยจริงๆนะดุลพินิจล้วนๆเลยเพราะงั้นเนี่ยผมอาจจะแบบ เอ่อจะพูดว่าไงหาค่าที่ดีที่สุดหรอก็มันก็แล้วแต่จริตคนอีกอะนะครับพอเอาไปใช้แล้วมันไม่เปิดออเดอร์ก็จะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมไม่เปิดออเดอร์นะครับผมก็เลยจำเป็นต้องแบบงั้นเอาสโตร์ทำเฟรมเล็กๆแล้วกันจะได้เปิดออเดอร์ได้ง่ายนะครับอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งมันไม่แม่นหรอกทำเฟรมเล็กๆอะเพื่อนๆก็เห็นละเมื่อกี้ถ้าใครดูคลิปอยู่แต่มันก็จะได้เทรดไงครับ แต่มันก็จะแม่นกว่าไม่เปิดจะพูดอย่างนั้นเลยแม่นกว่าไม่เปิดนะครับได้เทรดนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูกันแล้วว่าเราคือใครความต้องการเราคืออะไรกันแน่นะครับส่วนไอ้โหมดของตัวเนี้ยลองไปปรับเล่นดูhalf code นะครับจะมีให้เลือกหลายแบบนะครับหลักๆก็จะมี3 แบบแหละครับอันบนก็คือปิดเยอะหน่อยอันรองก็คือแบบปิดไม่มากอันนี้ก็ค่อยๆปิดนะครับหลักๆก็จะเป็น3 ตัวนี้นะครับตัวอื่นก็ลองเล่นดูได้นะครับลองนั่งเล่นลองหาความต่างกันดูนะครับตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามได้นะครับส่วนอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเอ่อคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวอัปเดตไปให้นะครับโอเคครับสวัสดีครับ